วัดพระสิงห์ไปทางไหนคะวัดพระสิงห์ไปทางไหนคะเดินตรงไปตามถนนราชดำเนินเรื่อยๆเลยครับเดินตรงไปตามถนนราชดำเนินเรื่อยๆเลยครับเดินไปไกลไหมคะ ประมาณกี่นาที เดินไปไกลไหมคะ ประมาณกี่นาที เดินประมาณ15-20นาทีครับระหว่างทางมีวัดสวยๆให้ชมครับ เดินประมาณ15-20นาทีครับระหว่างทางมีวัดสวยๆให้ชมครับ วัดพระสิงห์อยู่ตรงไหนของถนนคะวัดพระสิงห์อยู่ตรงไหนของถนนคะ วัดอยู่สุดปลายถนนเช่นนี้เลยครับสังเกตง่ายมากครับวัดอยู่สุดปลายถนนเช่นนี้เลยครับสังเกตง่ายมากครับขอบคุณสำหรับคำแนะนำค่ะขอบคุณสำหรับคำแนะนำค่ะยินดีครับเที่ยวให้สนุกนะครับยินดีครับเที่ยวให้สนุกนะครับวัดเจดีย์หลวงไปทางไหนครับวัดเจดีย์หลวงไปทางไหนครับตรงไปเข้าคูเมืองด้านในแล้วเลี้ยวขวาแยกแรกครับตรงไปเข้าคูเมืองด้านในแล้วเลี้ยวขวาแยกแรกครับเลี้ยวขวาแล้วไปทางไหนต่อครับเลี้ยวขวาแล้วไปทางไหนต่อครับตรงไปจะเจอแยกไฟแดงให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระปกเกล้าครับตรงไปจะเจอแยกไฟแดงให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระปกเกล้าครับจากแยกไฟแดงไปไกลไหมครับจากแยกไฟแดงไปไกลไหมครับตรงไปอีกนิดวัดอยู่ทางซ้ายมีเจดีย์องค์ใหญ่มากครับตรงไปอีกนิดวัดอยู่ทางซ้ายมีเจดีย์องค์ใหญ่มากครับขอบคุณสำหรับข้อมูลครับขอบคุณสำหรับข้อมูลครับยินดีครับเดินทางปลอดภัยครับยินดีครับเดินทางปลอดภัยครับ อยากไปวัดเกตการามไปทางไหนคะอยากไปวัดเกตการามไปทางไหนคะ เดินไปทางนี้ข้ามสะพานแม่น้ำปิงข้างหน้าค่ะ เดินไปทางนี้ข้ามสะพานแม่น้ำปิงข้างหน้าค่ะ สะพานอะไรคะ สังเกตยังไง สะพานอะไรคะ สังเกตยังไง สะพานจันสมค่ะ เป็นสะพานเดินเท้าข้ามแม่น้ำปิงค่ะ สะพานจันสมค่ะ เป็นสะพานเดินเท้าข้ามแม่น้ำปิงค่ะ ข้ามสะพานแล้ววัดอยู่ตรงไหนคะ ข้ามสะพานแล้ววัดอยู่ตรงไหนคะ ลงสะพานแล้วตรงเข้าซอยไปนิด วัดอยู่เยื้องไปทางขวาค่ะ ลงสะพานแล้วตรงเข้าซอยไปนิด วัดอยู่เยื้องไปทางขวาค่ะ ขอบคุณค่ะ จะลองเดินไปดูค่ะ ขอบคุณค่ะ จะลองเดินไปดูค่ะ ยินดีค่ะ แถวนั้นมีร้านกาแฟสวยๆเยอะเลยค่ะ ยินดีค่ะ แถวนั้นมีร้านกาแฟสวยๆเยอะเลยค่ะ วันนิมมานอยู่ตรงไหนครับวันนิมมานอยู่ตรงไหนครับ ตรงไปจนถึงแยกไฟแดงข้างหน้าครับตรงไปจนถึงแยกไฟแดงข้างหน้าครับ อยู่ใกล้ห้างเมย่าไหมครับ อยู่ใกล้ห้างเมย่าไหมครับ ใช่ครับอยู่ตรงข้ามห้างเมย่าสังเกตตึกอิฐสีส้มครับใช่ครับอยู่ตรงข้ามห้างเมย่าสังเกตตึกอิฐสีส้มครับ เดินไปถึงแยกไฟแดงกี่นาทีครับ เดินไปถึงแยกไฟแดงกี่นาทีครับ เดินประมาณ3นาทีก็ถึงครับอยู่มุมแยกพอดีเดินประมาณ3นาทีก็ถึงครับอยู่มุมแยกพอดีขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ยินดีครับช้อปปิ้งให้สนุกนะครับยินดีครับช้อปปิ้งให้สนุกนะครับ สวัสดีครับเส้นทางนี้เดินไปหมู่บ้านมงดอยปุยใช่ไหมครับสวัสดีครับเส้นทางนี้เดินไปหมู่บ้านมงดอยปุยใช่ไหมครับใช่ครับ เดินตรงไปตามทางนี้เรื่อยๆเลยครับ ใช่ครับ เดินตรงไปตามทางนี้เรื่อยๆเลยครับ ทางเดินไปหมู่บ้านยากไหมครับและใช้เวลานานไหมทางเดินไปหมู่บ้านยากไหมครับและใช้เวลานานไหมทางเดินไม่ยากครับ เป็นทางลงเขา เดินอีกประมาณ30นาทีก็ถึงครับ
ทางเดินไม่ยากครับ เป็นทางลงเขา เดินอีกประมาณ 30 นาทีก็ถึงครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคำแนะนำ ขอบคุณมากครับสำหรับคำแนะนำ ยินดีครับ ขอให้สนุกกับการเดินป่านะครับ ยินดีครับ ขอให้สนุกกับการเดินป่านะครับ วัดเชียงมั่นไปทางไหนครับ วัดเชียงมั่นไปทางไหนครับ ไปตามถนนราชภาคีนัยเข้าคูเมืองชั้นในเลยครับ ไปตามถนนราชภาคีนัยเข้าคูเมืองชั้นในเลยครับ มีจุดสังเกตใกล้ๆวัดไหมครับ กลัวเดินเลย มีจุดสังเกตใกล้ๆวัดไหมครับ กลัวเดินเลย วัดอยู่เยื้องวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ สังเกตป้ายสีทองครับ วัดอยู่เยื้องวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ สังเกตป้ายสีทองครับ เดินตรงไปเรื่อยๆนานไหมครับ เดินตรงไปเรื่อยๆนานไหมครับ ไม่นานครับ ตรงไปประมาณ 5 นาที วัดอยู่ทางขวาครับ ไม่นานครับ ตรงไปประมาณ 5 นาที วัดอยู่ทางขวาครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือครับ ยินดีครับ เป็นวัดที่สวยและเก่าแก่ที่สุดในเชียงใหม่ครับ ยินดีครับ เป็นวัดที่สวยและเก่าแก่ที่สุดในเชียงใหม่ครับ น้ำตกห้วยแก้วไปทางไหนคะ น้ำตกห้วยแก้วไปทางไหนคะ ตรงไปตามถนนห้วยแก้วฝั่งขึ้นดอยสุเทพเลยค่ะ ตรงไปตามถนนห้วยแก้วฝั่งขึ้นดอยสุเทพเลยค่ะ ทางเข้าไกลไหมคะ ทางเข้าไกลไหมคะ ไม่ไกลค่ะ ตรงไปจะเจอแยกไฟแดง แล้วเดินต่ออีกนิดค่ะ ไม่ไกลค่ะ ตรงไปจะเจอแยกไฟแดง แล้วเดินต่ออีกนิดค่ะ มีจุดสังเกตตรงทางเข้าไหมคะ มีจุดสังเกตตรงทางเข้าไหมคะ ทางเข้าอยู่ข้างอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยค่ะ สังเกตง่ายมาก ทางเข้าอยู่ข้างอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยค่ะ สังเกตง่ายมาก ขอบคุณค่ะ เดินไปได้สบายใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ เดินไปได้สบายใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เดินตามทางเท้าประมาณ 5 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ ใช่ค่ะ เดินตามทางเท้าประมาณ 5 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ อยากไปริมแม่น้ำปิง ไปทางไหนครับ อยากไปริมแม่น้ำปิง ไปทางไหนครับ ตรงไปตามถนนช้างคลานจนสุดทาง แล้วเลี้ยวซ้ายที่แยกไฟแดงครับ ตรงไปตามถนนช้างคลานจนสุดทาง แล้วเลี้ยวซ้ายที่แยกไฟแดงครับ เลี้ยวซ้ายแล้ว ไปทางไหนต่อครับ เลี้ยวซ้ายแล้ว ไปทางไหนต่อครับ เข้าถนนเจริญประเทศแล้วตรงไปจะเจอสะพานนวรัตน์ครับ เข้าถนนเจริญประเทศแล้วตรงไปจะเจอสะพานนวรัตน์ครับ แถวนั้นมีร้านอาหารริมน้ำตรงไหนบ้างครับ แถวนั้นมีร้านอาหารริมน้ำตรงไหนบ้างครับ ร้านส่วนใหญ่จะอยู่ข้างๆและตรงข้ามสะพานครับ ร้านส่วนใหญ่จะอยู่ข้างๆและตรงข้ามสะพานครับ ดีมากครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ ดีมากครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ ยินดีครับ บรรยากาศตอนเย็นริมน้ำปิงสวยมากครับ ยินดีครับ บรรยากาศตอนเย็นริมน้ำปิงสวยมากครับ ขอโทษค่ะ ชุมชนศิลปะบ้านข้างวัดไปทางไหนคะ ขอโทษค่ะ ชุมชนศิลปะบ้านข้างวัดไปทางไหนคะ เดินตรงไปตามถนนนี้แล้วเลี้ยวขวาที่ซอยข้างหน้าครับ เดินตรงไปตามถนนนี้แล้วเลี้ยวขวาที่ซอยข้างหน้าครับ เดินไกลไหมคะ ประมาณกี่เมตร เดินไกลไหมคะ ประมาณกี่เมตร ไม่ไกลครับ ประมาณ 200 เมตร ชุมชนจะอยู่ทางซ้ายมือครับ ไม่ไกลครับ ประมาณ 200 เมตร ชุมชนจะอยู่ทางซ้ายมือครับ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ยินดีครับ เดินทางปลอดภัยครับ ยินดีครับ เดินทางปลอดภัยครับ วัดสวนดอกไปทางไหนครับ วัดสวนดอกไปทางไหนครับ จากประตูสวนดอกตรงไปตามถนนสุเทพเลยครับ จากประตูสวนดอก
ตรงไปตามถนนสุเทพเลยครับ ต้องผ่านโรงพยาบาลใหญ่ใช่ไหมครับ ต้องผ่านโรงพยาบาลใหญ่ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ตรงไปเรื่อยๆ จะผ่านโรงพยาบาลมหาราชครับ ใช่ครับ ตรงไปเรื่อยๆ จะผ่านโรงพยาบาลมหาราชครับ ผ่านโรงพยาบาลแล้ว วัดอยู่ตรงไหนครับ ผ่านโรงพยาบาลแล้ว วัดอยู่ตรงไหนครับ ผ่านโรงพยาบาลไปนิด วัดสวนดอกอยู่ทางซ้าย ติดถนนใหญ่เลยครับ ผ่านโรงพยาบาลไปนิด วัดสวนดอกอยู่ทางซ้าย ติดถนนใหญ่เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ช่วยบอกทาง ขอบคุณมากครับที่ช่วยบอกทาง ยินดีครับ ในวัดมีเจดีย์สีขาวองค์ใหญ่สวยมากครับ ยินดีครับ ในวัดมีเจดีย์สีขาวองค์ใหญ่สวยมากครับ ตลาดอนุสารณ์ไปทางไหนคะ ตลาดอนุสารณ์ไปทางไหนคะ ข้ามสะพานแม่น้ำปิงไปฝั่งตรงข้าม แล้วตรงไปตามถนนลอยเคราะห์ค่ะ ข้ามสะพานแม่น้ำปิงไปฝั่งตรงข้าม แล้วตรงไปตามถนนลอยเคราะห์ค่ะ ตรงไปตามถนนลอยเคราะห์แล้วเลี้ยวตรงไหนคะ ตรงไปตามถนนลอยเคราะห์แล้วเลี้ยวตรงไหนคะ เจอ3 แยกแล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนช้างคลาน ตลาดอยู่เยื้องโรงแรมใหญ่ข้างหน้าค่ะ เจอ3 แยกแล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนช้างคลาน ตลาดอยู่เยื้องโรงแรมใหญ่ข้างหน้าค่ะ โรงแรมชื่ออะไรคะ จะได้สังเกตถูก โรงแรมชื่ออะไรคะ จะได้สังเกตถูก อยู่เยื้องโรงแรมเลอเมริเดียนค่ะ สังเกตง่ายมาก มีของกินเยอะ อยู่เยื้องโรงแรมเลอเมริเดียนค่ะ สังเกตง่ายมาก มีของกินเยอะ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือค่ะ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือค่ะ ยินดีค่ะ สนุกกับการเดินตลาดตอนเย็นนะคะ ยินดีค่ะ สนุกกับการเดินตลาดตอนเย็นนะคะ ทางขึ้นบันไดนาควัดดอยสุเทพไปทางไหนครับ ทางขึ้นบันไดนาควัดดอยสุเทพไปทางไหนครับ จากจุดชมวิวขับรถขึ้นดอยไปอีกประมาณ 2 กิโลครับ จากจุดชมวิวขับรถขึ้นดอยไปอีกประมาณ 2 กิโลครับ ไปถึงด้านบนแล้ว ลานจอดรถกับทางขึ้นอยู่ตรงไหนครับ ไปถึงด้านบนแล้ว ลานจอดรถกับทางขึ้นอยู่ตรงไหนครับ ขับไปจะเจอลานจอดรถกับร้านค้า บันไดนาคอยู่หน้าทางเข้าวัดเลยครับ ขับไปจะเจอลานจอดรถกับร้านค้า บันไดนาคอยู่หน้าทางเข้าวัดเลยครับ เดินขึ้นบันไดไกลไหมครับ หรือมีรถรางไฟฟ้าไหมครับ เดินขึ้นบันไดไกลไหมครับ หรือมีรถรางไฟฟ้าไหมครับ เดินขึ้นประมาณ 300 ขั้นครับ ถ้าไม่อยากเดินมีรถรางไฟฟ้าอยู่ข้างๆครับ เดินขึ้นประมาณ 300 ขั้นครับ ถ้าไม่อยากเดินมีรถรางไฟฟ้าอยู่ข้างๆครับ ดีมากครับ ขอบคุณมากครับ ดีมากครับ ขอบคุณมากครับ ยินดีครับไหว้พระธาตุให้มีความสุขนะครับ ยินดีครับไหว้พระธาตุให้มีความสุขนะครับ พิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนาอยู่ตรงไหนคะ พิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนาอยู่ตรงไหนคะ อยู่ทางนั้นเลยค่ะ อาคารสีขาวอยู่ตรงข้ามอนุสาวรีย์สังกษัตริย์ค่ะ อยู่ทางนั้นเลยค่ะ อาคารสีขาวอยู่ตรงข้ามอนุสาวรีย์สังกษัตริย์ค่ะ อาคารสีขาวหลังใหญ่นั้นใช่ไหมคะ อาคารสีขาวหลังใหญ่นั้นใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อยู่ข้างๆกองบังคับการตำรวจเวียงแก้วเก่าค่ะ ใช่ค่ะ อยู่ข้างๆกองบังคับการตำรวจเวียงแก้วเก่าค่ะ เดินข้ามถนนตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ เดินข้ามถนนตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ข้ามทางม้าลายด้านหน้าก็ถึงทางเข้าละค่ะ ใช่ค่ะ ข้ามทางม้าลายด้านหน้าก็ถึงทางเข้าละค่ะ ขอบคุณค่ะ ใจดีมากเลย ขอบคุณค่ะ ใจดีมากเลย ยินดีค่ะ เที่ยวเมืองเก่าเชียงใหม่ให้สนุกนะคะ ยินดีค่ะ เที่ยวเมืองเก่าเชียงใหม่ให้สนุกนะคะ ขอโทษค่ะ อ่างแก้วไปทางไหนคะ ข
ขอโทษค่ะ อ่างแก้วไปทางไหนคะ เดินตรงไปทางนี้ก่อนนะครับ แล้วเลี้ยวซ้ายที่แยกข้างหน้า เดินตรงไปทางนี้ก่อนนะครับ แล้วเลี้ยวซ้ายที่แยกข้างหน้า ต้องเดินไกลไหมคะ ต้องเดินไกลไหมคะ ไม่ไกลครับ เดินประมาณ 200 เมตรก็ถึงแล้วครับ ไม่ไกลครับ เดินประมาณ 200 เมตรก็ถึงแล้วครับ อ่างแก้วอยู่ตรงไหนคะ อ่างแก้วอยู่ตรงไหนคะ จะอยู่ตรงข้างหน้าครับ เป็นอ่างน้ำขนาดใหญ่ มองเห็นชัดเลยครับ จะอยู่ตรงข้างหน้าครับ เป็นอ่างน้ำขนาดใหญ่ มองเห็นชัดเลยครับ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ยินดีครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ยินดีครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ